ทักทายสวัสดีทุกท่านนะครับพี่ๆก็พามารับชมนะครับไม้สวยๆนะครับของพี่สุรพงษ์อยู่ที่หนองเรือนะครับพี่ๆขอนแก่นนะครับท่านใดที่มีโอกาสเดินทางนะครับก็แวะชมสวนได้เลยนะครับพี่สุรพงษ์ใจดีมากๆเลยนะครับแกแนะนำเทคนิคดีๆสำหรับการเลี้ยงชวนชมหรือการดูแลชวนชมนะครับพี่ๆท่านใดที่มีปัญหาเกี่ยวกับชวนชมหรืออยากสั่งซื้อชวนชมนะครับเอาไปปลูกสวยงามนะครับก็ลองทักไปหาเฟซพี่สุรพงษ์ดูนะครับพี่ๆก็ขอบพระคุณที่ติดตามกันสวัสดีครับ